คุณคิดยังไงครับคุณโตโวกับสังคมที่โจมตีคุณอยู่ในตอนนี้ผมยอมรับว่าโอ้ยผมก็เป็นมนุษย์นั่งรอดีกว่าอาจจะมีคำพลาดแต่เช้ามีค่ำแล้วกลับก่อนแม่งผิดพลาด